ให้อาหารอ่ะเป็นความรักวานเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตามขึ้นมาจนไม่รู้ว่าอาหารมันลอยขึ้นมาเต็มที่ก็เหมือนความรักที่แบบหนีเราไปไกลจนเราตามเกินไปจนเราแบบว่าเจ็บเองครับรักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเลสวัสดีครับเพื่อนๆชาว G Music ครับผมกันกันนะครับกันปีชาวุฒิคุณครับเป็นเจ้าของเพลงวานเกยตื่นครับวานเกยตื่นที่มาที่ไปมันมาจากจินตนาการครับก็ได้มาจากไอเดียของรุ่นพี่คนหนึ่งผมนั่งเรียนอยู่ในห้องก็รู้สึกเบื่อๆก็เลยหันไปถามพี่ครับว่าพี่ผมอยากแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งพี่เขาก็หันมาบอกไอ้น้องเอาเลยวานเกยตื่นผมก็แบบเฮ้ยวานเกยตื่นเขาก็พูดมาอีกสัก 2-3 อันนะผมไปปิ๊งวานเกยตื่นผมก็เลยแบบเอามานั่งคิดแล้วแบบค่อยๆมาแต่งเรื่องราวใส่เข้าไปแล้วก็มาทำเป็นเพลงครับถ้าเกิดจำได้ก็น่าจะหิ่งห้อยในกองไฟอะไรสักอย่างตอนเด็กผมไม่เล่นดนตรีเลยครับผมเพิ่งมาเริ่มเล่นเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเองก็เริ่มเล่นกีตาร์พร้อมกับเริ่มแต่งเพลงเริ่มร้องเพลงเริ่มพร้อมกันหมดเลยครับผมอยากเล่นดนตรีเพราะว่าผมอยากเฉยๆครับบวกกับการเป็นคนชอบฟังเพลงผมฟังเพลงเยอะมากครับอยากจะลองมีเพลงของตัวเองดูก็เลยเริ่มเล่นก็เริ่มแต่งเลยครับตอนแต่งวานเกยตื่นก็ยังงูงูปลาปลาอยู่เลยคอร์ดอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับเพลงนี้ผมพยายามจะสื่อเนื้อหาทางตรงแต่ว่าอยากเปิดให้คนอื่นคิดด้วยครับของผมของจริงๆเลยที่ผมแต่งคอนเซปต์ง่ายมากๆก็คือวานอ่ะชอบกินอาหารใช่ไหมครับพอดีว่าอาหารนะอยู่ที่ทางชายหาดพอดีมันก็เลยว่ายตามไปกินอาหารที่ชายหาดจนตัวมันตายแค่นั้นเองผมเปิดให้แค่นี้ก็คือไม่ได้รีเสิร์ชอะไรเลยเพราะว่าน่าจะเป็นธรรมชาติของสัตว์ด้วยนะครับที่มันต้องกินอาหารของมันผมเปรียบเทียบว่าให้อาหารน่ะเป็นความรักวานเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตามขึ้นมาจนไม่รู้ว่าอาหารมันลอยขึ้นมาเต็มที่ก็เหมือนความรักที่แบบหนีเราไปไกลจนเราตามเกินไปจนเราแบบว่าเจ็บเองครับชาวประมงในเนื้อเพลงส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นสำคัญเลยครับที่ทุกคนงงกันเพราะว่าอยู่ดีๆเฮ้ยชาวประมงมาเกี่ยวอะไรด้วยก็ชาวประมงในเนื้อเพลงเนี่ยเปรียบเสมือนบุคคลที่3ครับที่เราไม่รู้ว่าเขาคือใครครับเวลาเราจะไปปรึกษาอะไรกับเขาอ่ะเขาก็อาจจะปรึกษากับเราไม่รู้เรื่องอ่ะเพราะเขาไม่ใช่เราด้วยอย่างที่ผมพูดในเนื้อเพลงครับว่าถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเหมือนเราเป็นวานอ่ะเราถามชาวประมงเขาก็คงไม่เข้าใจอะไรเราครับรักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจที่ผมนำคำโบราณที่ว่าคนไม่ใช้ในสมัยนี้มาใส่ครับเนื่องจากผมว่ามันเป็นคำที่ไพเราะครับแล้วก็ผมได้คำเหล่านั้นมาจากเพลงลูกกุ้งลูกทุ่งที่ผมฟังผมเป็นคนฟังเพลงเก่ามากแล้วก็ชอบฟังเพลงมากครับน่าจะแบบฟังถึงยุคสุรพลสมบัติเจริญเลยมั้งครับสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทย์จันกันทั้งทั่วกรุงใช้เวลาแต่งเพลงนี้ประมาณ3วันครับเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยก็คือมานั่งคิดคอนเซ็ปต์พร้อมกับแต่งถึงท่อนแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตายแล้วก็หยุดไปก่อนเพราะว่าผมคิดไม่ออกท่อนฮุกก็คิดไม่ออกอีกครับก็เลยไปนั่งห้องเพื่อนแต่งกันแล้วก็มีเพื่อนช่วยคิดด้วยนะแบบว่าผมร้องไปท่อนนี้เพื่อนบอกแม่งไม่ได้ผมก็เลยแต่งใหม่เพื่อนแบบเออท่อนนี้แหละได้แล้วก็เลยแบบเชื่อเพื่อนไปก่อนไงเพราะตอนนั้นผมยังไม่ค่อยแบบมีความรู้เรื่องแต่งเพลงอะไรมากก็เน้นแบบว่าคนฟังชอบแล้วก็ชอบเราก็ชอบด้วยก็เลยเอามารวมกันครับเพลงนี้ก็กว่าจะปล่อยก็ใช้เวลา2ปีนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดนตรีมากนักครับก็เลยฝึกซ้อมค้นหาความรู้เพิ่มเติมทำตัวเองให้พร้อมครับแล้วก็ค่อยมาปล่อยแนวดนตรีของเพลงนี้เป็นแนวเซิร์ฟป๊อปครับเพราะว่าจะมีความถ้าเกิดฟังดีๆจะรู้สึกว่าทะเลหน่อยๆครับแล้วก็มีความที่เป็นป๊อปอยู่ในเมโลดี้ด้วยผมว่าผมนิยามไม่น่าผิดนะเป็นเซิร์ฟป๊อปครับเพลงที่เป็นแนวเซิร์ฟป๊อปน่าจะเป็นเพลงของพี่สิงโตนำโชคครับหากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาวไอดอลในการร้องเพลงผมจะชอบแจ็คจอห์นสันครับเพราะว่าเขาเป็นแนวเซิร์ฟเป็นเพลงที่ชิลมากเขาไม่จำเป็นต้องใส่แบบว่าองค์ประกอบอะไรของเพลงเยอะแยะใส่ความหมายที่ดีลงไปใส่ความชิลลงไปผมชอบนะครับWhen I try to show the song is meant to keep you doing what you're supposed to เห็นคนโคเวอร์ใน YouTube เยอะมากครับบางทีผมพิมพ์ว่าลองพิมพ์วานเกยตื่นดูโคเวอร์ขึ้นเต็มเลยนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่มีคน
สนใจแล้วชอบในเพลงผมแล้วก็นำมาร้องใหม่ในรูปแบบต่างๆเวอร์ชั่นที่ชอบที่สุดประทับใจที่สุดน่าจะเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นครับเพราะว่าช่วงนี้ผมชอบฟังเพลงญี่ปุ่นมากมีพี่ตูนอีกคนหนึ่งที่ขอไปร้องเพื่อการกุศลนะครับก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับเพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตาใจสลายแหลกลงไปหายทะเลว่ารักก็คือรักลงก็คือลง90เลยยอดครับแปลกหูไปอีกแบบเพราะครับชอบครับรักก็คือรักร้องก็คือร้องช้ำเธอประมงได้ฟิลครับฉันมันเป็นวันที่เกยตื่นน้ำตายละลายแหลกไปใต้ทะเลครับยังไม่แม่นเนื้อแต่ร้องได้ฟิลดีครับปนกับเฝ้าปนกับเฝ้าปนออมกับเฝ้าออมสมหอมหอมจัดมาจากบาทกันหน้าว่าอิบพอคือว่าจังสิมกใส่หัวปีกินสาโว้ยเอาละทิมร่องสาทิมันใหญ่โอ้ยทั้งนี้วานโดนกินครับเป็นปลาครับแต่ว่าชอบครับแปลกดีครับก็ต่อไปเป็นเวอร์ชันอินโดนะครับไม่เคยเจอครับผมมาลองฟังครับผมอันนี้คนไทยร้องแบบเหมือนผมเคยฟังเพลงของอินโดหรือฟิลิปปินส์ไม่รู้ประมาณนี้ผมชอบอยู่ละมุนนี่ครับลูกทุ่งรีมิกซ์ครับผมอย่างชอบครับมันไปแบบสนุกดีครับรักก็คือรักวงร้องก็คือร้องแต่ทำชอบประมงก็คงไม่เข้าใจคนฉันนั้นเป็นวางจิตเกยตื่นน้ำได้ใจสลายแตกลงไปในทะเลได้อยู่ครับได้ฟิลดีครับฟิลกระโชกห้องห้าสนุกสนานครับผมที่ชอบมากก็มี3เวอร์ชันนะครับ1ก็ของพี่หนูนา2ก็ของคุณกิติ3ก็เวอร์ชันอินโดครับที่ชอบเวอร์ชันของพี่หนูนามากเพราะว่าทำดนตรีออกมาได้แปลกใหม่ดีครับมีความเป็น90กินไอ R&B แล้วของคุณกิติที่ผมชอบเป็นอันดับ2เล่นแล้วได้ฟิลดีครับถึงแม้จะไม่ใช่นักดนตรีอาชีพแต่ว่าเล่นแล้วรู้สึกถึงฟิลที่ใส่เข้ามาในอารมณ์เพลงครับผมแล้วก็อันที่3ก็คือภาษาอินโดครับแตกต่างทางภาษาครับผมแล้วก็มีสำเนียงที่ไพเราะครับเพลงใหม่ที่ปล่อยไปชื่อว่าร้องไห้เพราะคนโง่ครับเนื้อหาก็ยังเป็นอกหักเหมือนกันครับเนื้อเพลงก็จะเกี่ยวกับว่าเราไปทิ้งเขาแล้วเรายังชิลอยู่แล้วสุดท้ายเราก็มาเจ็บเองอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ยังมีความรักต่อกันอยู่ได้ประมาณนี้ดูเธอสิดูเธอร้องไห้เธอทำตัวเหมือนไรค่ะขอฝากผลงานด้วยนะครับผมกันนะครับสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook กันครับแล้วก็ทาง YouTube กันเหมือนกันครับผม Instagram ชื่อ queen_กันครับดูเธอสิดูเธอร้องไห้เธอทำตัวเหมือนไรค่ะดูเธอร้องไห้เพราะว่าฉันเองทำเธอเจ็บปางตายจงรู้เอาไว้อย่าเธอกับฉันบางที่ไม่เหมาะสมอย่ามัวจมอยู่ในท้อง